เพราะถึงยังไงข้าก็เป็นคนชวนเองมาคนอดตายคนแรกจะต้องเป็นข้าไม่ใช่เองจำไว้นะจุดขอโทษนะจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของนายหรอกข้าขอโทษเองว่ะแต่ข้ารู้นะว่าไอ้จุนว่าการทำอย่างเงี้ยมันผิดต่อมโนธรรมของเองมากแต่เองเข้าใจไหมว่าเราต้องทำไม่เป็นไรหรอกไว้เมื่อไหร่เรามีเงินนะเราค่อยมาสารภาพกับทางโรงแรมด้วยกันและเงินที่เราค้างไว้เอาไว้คืนเขาทีหลัง ไอ้จุนเอ้ยนายเป็นคนดีจริงว่ะไอ้ดีเกินไปนิดนึงด้วยสวรรค์ส่งบทเรียนนี้มาแท้ๆเลยเฮ้ยไปเลยเดี๋ยวนี่นายจะไปไหนเนี่ยอ้าวก็ไอ้ลังเวนบ้าเนี่ยไปฝากร้านกาแฟตังเซียไว้ก่อนดีวะเอ็งมากรุงเทพไม่กี่วันไม่ใช่เหรอไม่เห็นกรุงเทพไม่ทั่วเลยมาแน่เดี๋ยววันนี้อัปโปจะพาเที่ยวเองดีไหมไปโป๊ะทำไมเมืองหลวงมันสกปรกแบบนี้วะก็อย่างเงี้ยแหละวะเมืองหลวงยังไงมันก็สู้บ้านนอกบ้านเราไม่ได้หรอกวะโป๊ะเราน่าจะไปหาคุณครูโค้นะเขาเคยบอกเราว่าเขาจะช่วยเหลือเราและคืนนี้ถ้าเราไปหาเขา
แล้วก็มีที่นอน โอ้โหข้าว่าดึกนี้คงจะหายายากว่ะเอาไว้เมื่อหลังก็หาใหม่ไม่ดีกว่าวะ แล้วจะทำยังไงทีเนี้ย เดี๋ยวก่อนขอข้าใช้หมองแป๊บนึง แล้วเราจะไปนอนโรงแรมไหนดีวะ ฮะโรงแรม เออ โอ้โหจะเอาเลยดุสิตธานีเซ็นทรัลสยามมิสเตอร์คอนจูเลียน่าปิ๊บอินหรือว่าจะเอาสีทองโอ้โหมี70 บาทเจาะที่จะพักโรงแรมข้าวสักเม็ดไม่ตกถึงท้องเลยหมดกัน ว่ะจริงได้จานละ นายมีเพื่อนเยอะนี่ จะไปนอนบ้านเพื่อนนายใช่ไหม ปิ้ง ให้ความทุกข์มันเป็นบทเรียนพอและต้องเอาของจะดีเหรอวะ มานะขึ้นเรือไป นายแน่ใจเหรอวะ เฮ้ยที่นี่แหละไม่กลัวเลยวะ ไม่ได้ขอพักไปตีมาไอ้แม่นึงจนนี้เฮ้ยอาโปอย่าล้อเล่นนะ หน้าเนออะไรหรอวะทำหลอกเองนะเนี่ยจนทางโน้นนะเว้ยเป็นห้องพิเศษส่วนทางนี้ทางห้องธรรมดา แล้วไงวะ ก็แล้วจะยังไงล่ะระดับเสียงเรามันก็ต้อง ห้องธรรมดา รู้ใจจริงนะมึงไปเฮ้ยจุนข้าว่าทิศนู้นดีกว่าวะ เห็นด้วยไหมวะไปเขาทำอะไรกันวะเนี่ยบ่อนเว้ยที่เขาเล่นการพนันกันอะไรแล้วอ๋อเหรอพี่จุนแต่ตาไม่เป็นมิตรเลยว่ะเพราะว่าเราลี้ดีกว่าเพื่อนเชนแตงหมอน2 ใบนี่มันเพิ่ง4 ทุ่มนะเฮียว่าจะบอกให้เอาบุญดีกว่า ถ้าจะมาค้างคืนเนี่ยต้องมาหลังเที่ยงคืนถึงจะดี เฮ้ยอะไรการเชนแตงผ่อนผันกันหน่อยไม่ได้ไงว่าเป็นลูกค้าประจำไง เฮ้ยจริงเหรอวะที่นายเป็นลูกค้าประจำอ่ะไงอ่ะเป็นแตงผ่อนผันกันหน่อยหน้า โหมันเป็นกฎที่เท่าแก่วางไว้อะว่าเป็นลูกจ้างเขาอะว่าจัดการให้เฮียไม่ได้หรอกเฮียเย็นๆซดน้ำชาดีกว่าไหม ดีไง เอาเจกี่เฮียไกด์เทียงเฮียหรือแปมอกเกาอะ คงเฮงเฮียงอะไรว่าไม่เอาของงั้นน่ะว่าตัวอ่างเท้าเว้ย ตัวของเขา20 บาทนะเฮียว่ามีจ่ายนะไปรอเดี๋ยว คงเฮียงเฮิงอะไรไม่รู้จักเว้ย ตัวอ่างเปาราคาย่อมเยาว20 มาแล้วครับใจมากแตงไม่เป็นไรครับเสียคะดีดไหมคะ อะไรนะครับ ดีดไหมคะ เฮ้ไอ้จุนเธอต้องการลูกค้าเว้ยถามเองต้องการที่จะนวดเปล่าแต่เราไม่มีตังค์เนี่ยอย่าดีกว่าอย่านิ่งกว่านี่เองจะกลัวทำไมวะมาเนี่ยค่ายสวัสดีจ้าเจ๊ชื่ออะไรจ๊ะชื่อสบายจ้ะโอ้โหชื่อพอจังเลยนะจ๊ะแล้วเจ๊นวดครั้งละเท่าไหร่เนี่ยถ้าห้องร
รวมนะก็50แต่ถ้าห้องพิเศษแล้วก็70โอ้ถูกมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เลยมาก โอ้เดี๋ยวสิจ๊ะเจ๊ขอนั่งสร้างบรรยากาศแป๊บนึงนะ เฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นแก่แดด โถเจ๊นี่เจ๊มาว่าผมเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยเจ๊รู้ไหมว่าผมอายุเท่าไหร่แล้ว อุ้ยหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ16กระถึงหรือยังจ๊ะ โถเจ๊ดูถูกผมมากไปแล้วเจ๊ผมเป็นพี่เจ๊อีกเจ๊อายุเท่าไหร่แล้ว เห็นฉันอย่างนี้นี่ยะปีนี้ฉัน18 ปีเต็มอยากไม่อยากจะพูดด้วยหรอกเสียคะเสียลองดูหน้าสบายสิคะพอที่จะเป็นพี่สาวอีเด็กบ้านี่ได้หรือเปล่าคะ เขาอายุมากกว่าครับเขาย่าง20แล้วครับ ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อผีที่ไหนจะเชื่อล่ะคะ นี่เจ๊ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนะ ตามใจเจ๊เลยนะ เสียคะเมื่อยไหมคะ ไม่ครับ ถือสบายนวดให้นะคะ สบายนี่ฝีมือชั้น1เลยนะคะวันนี้นะคะเนี่ยสบายแย่จังเลยค่ะไม่ได้ลูกค้าเลยก็กะว่าอยากจะได้ค่ารถกลับบ้านนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะนวดได้ค่ะ พอเลยครับ ไม่เป็นไรค่ะโอ๊ย เฮ้ยเอาผมรับไม่ได้วะทำไงดีวะช่วยเอาเธอออกไปหน่อยเฮ้ยไม่โปรดเลย จัดการเองแล้วกันเพื่อน กินน้ำชาแรงไปแล้วสูงเนี่ยสูงออกไปเลยเนี่ยสูงแล้วไปโอ้ยต่ำเห็นไหมเกี่ยวต่ำหัวเสียเลยเว้ยลอยของมันเหรอเนี่ยวันนี้พญานาคแผงเล็บว้ยวันของกูว่าอย่าไปแบ่งกันนะเฮ้ยยาวดีๆหน่อยใช่ไหมอะไรวะกินได้มาทุกตาเว้ยเนี่ยครับยาวได้ก็ดีที่สุดไม่ไหวเลยเสียใจสักล้านเลยสิรับรองแดกทุกตาล้านหนึ่งเหรอเอาสิไปเอาด้วยกันหิวแล้วนักแล้วก็หรือดวงเฮงตัวเองดีกว่าทำไมต้องหาเรื่องกับอาเซงด้วยวะ ผมขอพูดหน่อยนะที่นี่ไม่เคยมีนอกมีในหรือว่าแต่ล้านบาทหนึ่งก็ไม่เคยคิดให้ใครโกงแต่เสียไม่พอใจนะไปบอกเท่าแก่คนมาเปลี่ยนร้ายผมบอกไปเลยป่ะเด็กผมล้อเล่นนะล้อเล่นผมล้อเล่นพี่สาวที่แสนดีจ๋าเขาหน้ามาพี่เขาบีบให้ด้วยได้ไหมจ๊ะเพราะวันนี้ผมกับเพื่อนไม่มีตังค์เลยอ่ะแล้วเพื่อนมันก็จะกระจี้เพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยให้ผู้หญิงยิงเรือมาแตะเนื้อต้องตัวเลยนะเอางี้ก็แล้วกันนะจ๊ะคือวันนี้เจ๊บีบให้ผมก่อนแล้วผมจะเซ็นไว้คราวหน้ามาเนี่ยผมจะใช้ให้เจ๊ดีไหมจ๊ะเชื่อใครก็จะให้เซ็นยักษ์นี่ไม่ต้องมาหน้าด้านทำปากหวานนะทีแรกแล้วก็ถ้าเป็นทศกัณฐ์ดีนะไม่ก็ฟาดทั้งคู่หรอกเนี่ยเจ๊ถามจริงนะเจ๊วันนี้เจ๊ยังไม่ได้แขกจริงเหรอฮะผมไม่ค่อยจะเชื่อเจ๊เลยนะเอางี้ไหมเจ๊ให้ผมค้นตัวเจ๊ดูถ้าไม่เจอผมจะให้แต่ถ้าเจอเนี่ยแบ่งคนละครึ่งอีกเด็กชั่วเด็กเลนฮะนี่แม้กระทั่งชายก็ถึงด้วยนะแกก็ไม่ได้แอมหรอกอยากเหรอไม่อยากแอมหรอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยโถไอ้จุนแล้วเมื่อกี้เองบอกให้ข้าไล่ไปไม่ใช่เหรอวะนี่ไอ้พวกนี้มันไล่มันฟอร์มมาข้าต้องฟอร์มไปอย่างนี้แหละเหรอแล้วนายรู้ได้ไงว่าเขามีเงินอ่ะโอ้โหไอ้จุนนี่ตอนแรกที่เราเดินกันเข้ามาตรงนี้นะเองจำไม่ได้หรอว่าอีเจ๊เนี่ยควงแขกมาส่งว่ะจำได้ป่ะสงสัยจะใช่ว่ะนี่จุนกรุงเทพอ่ะมันมีอะไรให้เองต้องเรียนรู้อีกเยอะนะเว้ยเฮ้ยเต็งเว้ยขอชาร้อนๆมาเติมหน่อยเว้ยได้เฮียรอเดี๋ยว